าจะต้องทำให้พ่อเจ้าสาบานรักกับข้าให้จงได้คนนี้คะบอกข้ามาเถอะพ่อเจ้าว่าท่านรักข้าผมอยากรู้เรื่องราวในอดีตชาติทั้งหมดไม่มีใครหนีกฎแห่งกรรมพ้นอดีตจะกลับมาหาโยมในไม่ช้าแอป CS3 Plus ดูสดและย้อนหลังฟรีได้ที่แรกดาวน์โหลดเลย ไม่อยากพลาดละครสนุกกด subscribe ไปไว้นะคะ